ชุบชุบพึ่งดวงทำอะไรเมื่อเช้าอะไรอ่ะไม่โฟกัสเลยอ่ะโบะแล้วก็หล่นไม่ได้กินซะ Crazy enough to fight sharks? Forget it. Not gonna happen, Pop. I already led him on one starfish brain mission. I'm not gonna do it again.
บ้านไปสิงบ้านเซลล์วิดีโอเกมเพื่อช่วยกันปราบเหล่าร้ายในเกม ขอโทษครับคุณคือผมอยากถามว่าคุณผู้หญิงคนสวยแสนจะดีอย่างคุณน่ะจะกรุณาช่วยซื้อบิ๊กซีมัฟฟินเพื่อเด็กๆได้ไหมครับว้าวเขาซื้อตั้ง3 กล่องอ่ะ